ฮัลโหลเทียเปียโนก็ถือกับสังละปอนนี้ตรงกับเปียโนก็อากองเหรอยุลสักกันถือเหรอเปียโนเว้ยแต่มาชิลันสอดวิ่งเหรอครุสนามูที่ไงมั่งไงตุ้งไงมั่งนักอมไม่ส่วนนี้แต่ที่เทนซาละมิงก่อนตาบังอัดเปียโนชินก่อนตรงเปียโนเว้ยสอดวิ่งมุมนี้บกนี้ที่ก็ทุกขลังเดียวกันแต่มุมสอดบอลวิ่งก็เสปฐุมแค่นกมปนีแค่นกมตรงฮิกาปฐุมในปนีเนาะฮิกาตะกวดซาในมิงตะเขอสังเปียโนอามาฮันนี้ฮิกกับบาลฮิกกับอมบาลฮิกกับอมบาลฮิกกับอมบาลตรงฮะบังประคัดมรังอลัมตา octave มิงนะ one octave มิงนะตรงฮิกาเปียโนรงoctave ปังอาเตเนทงลีงาเนาะ octave ปังอาในนับเพรสซีตรงฮิกาคุยกันขี้จะนำมาทำเลยนัดกันนี้อาจจะบิงกันตาฮิกาปฐุมมุมปฐุมเนี่ยมุมปนีฮิกามุมปนีก็อัตเตงบันไว้เป็นสีมิงนะฮิกามุมปนีก็อัตเตงสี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 เนาะที่ก็สีจะนับไว้ทำไมสิจำตัวนะตรงสีเห็นมิงเซงกันตาสีเห็นมิงเซงกันตาสีก็เต็งแต่ D เลยนี่ E F G A B C อามาตันนี้แต่ในมิงเซงกันตาเขาก็ว่า C D E F G A B C ตัวนี้เลยทำไมสิบ่อยากเป็นกับมัน octave ปังเอาหน่อยเนาะ repetition กักเตะอามาแต่ปอนี้เปียโนเตะเพื่อมันไม่กับ fingering เปียโนตุ้มเวงเหรอกับกุนนั่นตุ้มโน้ตเหรอกุนดอนนั่นตุ้มโน้ตกุนดอนให้มันทำเลยร้อนกันเหรอ 1 2 3 4 5เนาะที่กันเนี่ยก็เท่ากับตุ้มนี้ตรงกุนสั้นเวงเหรอที่Cอะธรรมชิ C middle ที่ก็มาก็งูนั่นลำโลไม่ได้เตะเหรอ middle C มิงนะ middle C ลำโลวันตั้งมันเหรอวันตั้งมันนั่นตุ้มนี้middle C ลำโลอดังมันเหรอเป็นไว้เป็นเหรอเป็นไว้เป็นนั่นตุ้มนี้เนาะตรงที่เราเสมามิโลบัดดี้ finger exercise เหรอใช้ทำ health ตัวนี้กุศลเหรอมามิก็ทุยศนะเหรอบุ้งตังนอดแกตังนุ่งแกธรรมชิทุยศนะเปียวน้ำแกทุยเปียวเด้งนี่ธรรมชิเปียโนเหรอมาโลมาไงมาละเทนซาลธรรมชิตุ้มทางนี้ก็ชินอมลงแต่ตรงที่ก็มามิก็กุศลเหรอทุยศนะเปียวตรงที่ก็ finger exercise เหรอเงือละตรง finger exercise ตรงขนาดมาก็กุศลเบ็ดธรรมชิ exercise ใช้ไงตาฮิกา middle C แต่มันตั้งกุดเหกุดนู่นแต่ในคืนนี้เพื่อคลุกประคัดแกขัดใบทำแบบใบคือเนาะคลุกขัดทำใบคือเพื่อแกฮิกากุดนู่นแต่วิลลี่ตุ่ม2 3 4เพื่อเล่นยูวิลลี่เนตอเล middle finger วิลลี่เนตอเลเพื่อ ring finger วิลลี่เพื่อ little finger วิลลี่ทำแบบตุ่มแต่เบ็ดจ่อยยามแกเพื่อมันไว้เป็นก็เสร็จฮีก็สีแต่ฮีก็มุมปนฮีก็เต็งสีแต่นึกกุศลนึกคืนนี้นึกกุศลแต่ก็วิลลี่เพื่อฮีก็ ring finger วิลลี่เล็กๆเลยวิลลี่ index finger วิลลี่เพื่อตามให้วิลลี่ทำแกแต่ท่านตุ้มไปเพื่อปนฮีตุ้มไม่ละฮีก็มันไว้เป็นก็กุศลเนี่ยมันตั้งมันก็กุดนู่นให้แค่นั้นตุ้มนี่วิลลี่พยาสูบเป็นตัววิลลี่พยาลิลุงกิเลวิลลี่พยาค่อยให้วิลลี่พยาค่อยให้วิลลี่แต่วิลลี่ตุ้มได้แต่วิทุมตุ้มพยาวินี่พยาวิคัดวิคัดตุ้มไทยสังกัดมาสู้อโจตนะธรรมชีอโจตนะลาดทองวิลก็เตะวิคัดสันตุ้มไทยกันตาชินีแทนตรงนี้แกธรรมชีพิจารณาก็ introduction เนี่ยอีก fingering introduction เนี่ยยูสาแต่ก็ที่นี่เราอมนี้บังเกิม